ยามเหตุภัยสงครามประชาชนทั่วโลกต่างละส่ำละสายยากจนข้นแค้นเหตุใดแผ่นดินของเรานี้ยังคงมีอำมาตย์ขุนนางและพ่อค้าที่รวมหัวกันช่อฉนกลโกงช่อลาดบังหลวงเอารัดเอาเปรียบประชาชนประสบนิกรไปทั่วลาช่างเลวทรามต่ำช้าซะเหลือเกินไอ้พวกจังไรพวกนี้เห็นการท่านี้จะไม่ดีฟ้าดินต้องลงโทษเฮ้